ันนี้คือช็อตเล็กแคสที่เราพันเรียบร้อยแล้วนะเราจะเสริมส้นยางนะส้นยางที่ได้ก็เตรียมมาขนาดนี้นะอันนี้เป็นขนาดใหญ่นะมีร่องกลางนะจะประกบไปตรงนี้แต่ก่อนที่เราจะใส่ส้นยางเราก็ต้องทำสแลบรองไว้ก่อนเพื่อเสริมการรับน้ำหนักแล้วก็พับเป็นสแลบแบบนี้นะก็เหลือเศษไว้สักหน่อยเราจะมาอุดรูนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นจุดที่เชื่อมระหว่างส้นยางกับเฟือกเนี่ยเราจะชุบแล้วก็มาอัดใส่ตรงนี้เราก็จะชุบเป็นสแลบเลยนะสแลบมาลองอย่างเงี้ยนะลองที่ส้นเท้าเศษเฟือกที่เหลือแล้วก็จะใส่เข้าไปในร่องนี้นะยัดเข้าไปเฟือกเรามันจะได้ยึดกับส้นยางจะได้ยึดกับเฟือกนะฮะนะนะแล้วเราก็เอาไปประกบในจุดที่ต้องลงน้ำหนักนะตรงกึ่งกลางที่จะลงน้ำหนักนะเลยส้นไปนิดหนึ่งแล้วเราก็ชุบเฟือกธรรมดาเนี่ยแล้วก็พันเฟือกผ่านร่องกลางตรงนี้เฟือกก็จะนิ่งแล้วนะแล้วก็เนี่ยพันไข่เก็บพันไข่เก็บตรงกลางเนี่ยทำเป็นเดียใหญ่แล้วก็เนี่ยพยายามเก็บขอบให้หมดอย่าให้เกิดช่องว่างอย่าให้เกิดช่องว่างอย่างนี้เราต้องเก็บด้วยเก็บขอบเนี่ยพอถ้าเกิดช่องว่างอากาศเข้าก็จะทำให้เฟือกนี้หลุดได้นะแล้วก็หลุดเฟือกถ้าไม่มั่นใจว่าจะแข็งแรงหรือเปล่าก็เสริมได้เนี่ยส่วนยางก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะถอดให้ดูนี่นะเราจะเห็นว่าขอบเฟือกนะจะไม่มีรูนะจุดที่ลงน้ำหนักก็เหยียดอยู่เงี้ยเดินลงน้ำหนักมันก็จะเป็นพื้นก็จะลอย